เอาไปทำจริงๆฟังเฉยๆไม่มีประโยชน์อะไรการปฏิบัติมันมีการฝึกกายวาจาด้วยศีลเราจะไม่พูดชั่วไม่ทำชั่วไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเองทางกายทางวาจาส่วนงานทางจิตใจนั้นมีสองอย่างอันหนึ่งคือการฝึกจิตให้สงบให้มีกำลังแล้วก็ให้มีความพร้อมที่จะเจริญปัญญาอีกงานหนึ่งในการฝึกจิตใจก็คือฝึกให้จิตใจเรียนรู้ความจริงของชีวิตจนมันเข้าใจความจริงของชีวิตได้แล้วมันจะอยู่กับโลกโดยไม่มีความทุกข์ความทุกข์จะเหลือแต่ความทุกข์ทางร่างกายทางจิตใจจะไม่มีความทุกข์อีกต่อไประหว่างงานฝึกสมาธิให้จิตสงบให้จิตมีกำลังตั้งมั่นกับงานเจริญปัญญาเรียนรู้ความจริงของกายของใจนะงานเจริญปัญญาเนี่ยเป็นงานหลักการทำสมาธิเนี่ยเป็นงานสนับสนุนเหมือนในบริษัทเราสักแห่งหนึ่งเราผลิตสินค้ามันก็มีคนที่ทำหน้าที่ผลิตสินค้าจริงๆกับคนที่ทำงานด้านอื่นๆเพื่อช่วยเหลือให้งานเดินได้งานหลักของเราจริงๆคืองานวิปัสสนากรรมฐานเรียนรู้ความจริงของกายของใจเราถ้าเรียนรู้แล้วเราจะพ้นทุกข์แต่งานรองงานสนับสนุนคืองานฝึกสมาธิสมาธิไม่ได้แปลว่าความสงบอย่าเข้าใจผิดในขณะที่จิตฟุ้งซ่านเนี่ยจิตก็มีสมาธิเราสามารถฝึกได้เราจะเห็นความฟุ้งซ่านมันเกิดขึ้นนะตั้งอยู่มาผ่านไปเห็นมันผ่านไปผ่านมาจิตเราเป็นแค่คนรู้คนดูอยู่นะเนี่ยจิตเราทรงสมาธิอยู่สมาธินะเป็นองค์ธรรมที่เกิดร่วมกับจิตทุกชนิดเลยจิตดีจิตชั่วอะไรก็มีทั้งนั้นนะอย่างผู้ร้ายจะไปดักยิงคนมันก็ต้องมีสมาธิแมวจะจับหนูมันก็ต้องมีสมาธิต้องจดจ่องั้นสมาธินะมันเกิดได้ทั้งจิตที่ดีจิตที่เลวแต่สมาธิที่เราต้องการฝึกเรียกว่าสัมมาสมาธิถึงสมาธิมันจะเกิดกับจิตทุกดวงก็จริงนะแต่สมาธิที่ดีที่จะใช้สนับสนุนการเดินปัญญาได้เรียกว่าสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิเนี่ยเป็นสภาวะที่จิตใจตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ลืมตัวเองนะจิตใจมันอยู่กับตัวเองจิตใจของคนในโลกหรือของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันไหลออกไปข้างนอกตลอดเวลาอย่างเราเห็นคนเดินมานะเราไปดูเขาเนี่ยใจเราก็ไหลไปอยู่ที่เขามีสมาธิไปดูเขานะอันนี้เป็นสมาธิออกข้างนอกนะใช้ไม่ได้ที่เราจะฝึกก็คือฝึกให้จิตใจเราอยู่กับตัวเองเพื่อเราจะได้เดินปัญญาได้ถ้าจิตใจไม่อยู่กับตัวเองจะเดินปัญญาไม่ได้เพราะการเจริญปัญญานั้นคือการเรียนรู้ตัวเองรู้กายรู้ใจคนในโลกนะเวลาตามองเห็นรูปอย่างเห็นดอกไม้สวยๆใจมันไปอยู่ที่ดอกไม้ของเราถ้าจะปฏิบัติ
เราเห็นดอกไม้สวยใจมันชอบรู้ว่าใจมันชอบเนี่ยมันกลับข้างกับคนทั่วไปนิดเดียวเองคนทั่วไปนะสมาธิมันออกข้างนอกไปนี่สมาธิของเราเนี่ยมันจะย้อนเข้ามาที่จิตตัวเองเมื่อเวลาตาเรามองเห็นคนทั่วไปเขาก็เห็นอย่างเดียวกันนะภาพอันเดียวกันแต่คนทั่วไปไปเห็นภาพแล้วก็เพลินหลงอยู่กับการดูในขณะที่เราจิตไปเห็นภาพจิตเราเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรเราคอยรู้สึกไว้ย้อนกลับเข้ามาที่จิตตัวเองหูเราได้ยินเสียงนะคนอื่นเขาก็ได้ยินเสียงอย่างอยู่ในวัดเนี่ยมีเสียงไก่ขันคนภาวนาหรือคนไม่ภาวนาก็ได้ยินเสียงอย่างเดียวกันแต่คนที่ไม่ได้ภาวนาก็จะไปมองว่าไก่มันอยู่ที่ไหนถ้าคนปฏิบัติเราก็จะเห็นว่าใจมันเกิดความสงสัยว่านี่ไก่มันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันจะย้อนกลับเข้ามาที่ใจตัวเองสภาวะที่จิตใจอยู่กับตัวเองได้นั่นแหละคือสัมมาสมาธิและสัมมาสมาธิเนี่ยเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาอย่างตาเราเห็นรูปใจเราเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วเราย้อนมาเห็นนะคนอื่นเขาไม่เห็นเขาเห็นแต่รูปได้ยินเสียงใจเราเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วให้เราย้อนเข้ามาที่ใจมาเห็นที่ใจตัวเองใจเราคิดเกิดความคิดขึ้นมาคนทั่วไปก็จะไปหลงอยู่ในโลกของความคิดของเราก็คิดเหมือนคนอื่นแหละแต่พอคิดแล้วใจเราเป็นยังไงย้อนมาอ่านใจตัวเองการที่เราย้อนกลับมาที่ใจตัวเองได้เนี่ยเรียกว่าจิตเรามีสมาธินะจิตเราไม่ไหลออกไปไม่หลงออกไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่จะเรียนรู้แต่เราละเลยที่จะเรียนรู้เพราะเราเคยชินตาเห็นรูปก็จะไปดูแต่รูปหูได้ยินเสียงก็จะไปฟังแต่เสียงจมูกได้กลิ่นก็จะไปสนใจที่กลิ่นลิ้นกระทบรสก็สนใจอยู่ที่รสร่างกายมีอะไรมากระทบเราก็สนใจสิ่งที่มากระทบร่างกายความคิดเกิดขึ้นเราก็ไปสนใจความคิดเนี่ยคนทั่วไปเป็นอย่างนี้เราต่างกับคนทั่วๆไปนิดเดียวคือเราจะย้อนเข้ามารู้ที่จิตใจของเราไม่ส่งออกข้างนอกไม่ส่งออกไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจพอกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเนี่ยย้อนเข้ามาอ่านใจตัวเองให้ออกแค่นี้แหละการที่เราสามารถย้อนกลับเข้ามาอยู่กับใจตัวเองเรียกว่าเรามีสัมมาสมาธินะสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาอย่างพอเราย้อนเข้ามาที่ใจตัวเองเราก็จะเห็นจิตใจของเราพอเห็นรูปจิตใจเราเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลเกิดอกุศลเราก็รู้เท่าทันมันนะแล้วเราก็จะเกิดปัญญาเราจะเห็นว่าความสุขความทุกข์ความดีความชั่วที่เกิดขึ้นกับใจนะมันอยู่ชั่วคราวแล้วมันก็หายไปแล้วก็เป็นของที่ควบคุมบังคับไม่ได้ถ้าเราบังคับได้เราก็สั่งว่าจงมีแต่ความสุขอย่ามีความทุกข์เราสั่งไม่ได้หรือเราจะสั่งว่าจงดีอย่างเดียวห้ามชั่วเราสั่งไม่ได้ตรงที่เราเห็นความจริงนะนั่นแหละคือการเจริญปัญญาเพราะงั้นเราจะมีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีจมูกก็ดมกลิ่นมีลิ้นก็รู้รสมีกายก็รู้สัมผัสมีใจมันก็คิดนึกไม่ห้ามนะแต่ว่าพอจิตเราออกไปกระทบอารมณ์เหล่านี้แล้วเนี่ยย้อนกลับเข้ามาอ่านใจตัวเองให้ได้ถ้าเราลืมจิตลืมใจตัวเองนะเรียกว่าเราไม่มีสมาธิละเป็นสมาธิก็เป็นมิจฉาสมาธิสมาธิออกนอกสัมมาสมาธิเนี่ยมันจะย้อนกลับเข้ามาที่จิตใจของตัวเองจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาถ้าจิตเราไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตมันก็ไม่ตั้งมั่นเพราะมันไหลไป
แต่เรามีสติรู้ทันความรู้สึกของเราจิตมันจะย้อนกลับเข้ามาที่ตัวเองจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาพอจิตตั้งมั่นแล้วนะต่อไปพอความสุขเกิดขึ้นสติก็จะระลึกรู้ตอนนี้มีความสุขเกิดขึ้นความทุกข์เกิดขึ้นนะสติก็ระลึกรู้กุศลอกุศลเกิดขึ้นสติก็ระลึกรู้เห็นไหมมันต่างกับคนที่ไม่ปฏิบัติคนที่ไม่ปฏิบัตินะจิตมันไปข้างนอกหมดเลยไปดูรูปไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายไปคิดนึกทางใจมันไม่ได้ย้อนกลับเข้ามาที่ตัวเองเรียกว่าจิตส่งออกนอกจิตไม่ตั้งมั่นงั้นเวลาจิตออกไปข้างนอกนะกระทบอารมณ์เนี่ยกระทบไปไม่เป็นไรแต่กระทบแล้วถ้าเกิดสุขให้รู้เกิดทุกข์ให้รู้เกิดกุศลอกุศลให้รู้ให้ย้อนกลับเข้ามาที่ใจของเราจิตใจเราจะตั้งมั่นขึ้นมาพอใจเราตั้งมั่นแล้วเราก็จะเกิดปัญญาเราจะเห็นว่าความสุขมีเหตุก็เกิดขึ้นหมดเหตุมันก็ดับไปความทุกข์มีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับกุศลอกุศลก็เหมือนกันมีเหตุให้เกิดมันก็เกิดไม่มีเหตุให้เกิดมันก็ไม่เกิดทุกอย่างไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับของเราอย่างตาของเราเนี่ยไปเห็นดอกไม้สวยนะใจมันเกิดความสุขขึ้นมาอย่างนี้เราสั่งให้ใจเฉยๆสั่งไม่ได้มันเห็นอารมณ์ที่ชอบใจมันได้รับอารมณ์ที่ชอบใจใจมันก็มีความสุขขึ้นมามันเจอของที่ไม่ชอบใจใจมันก็มีความทุกข์ขึ้นมานะมันอยู่ที่เหตุปัจจัยของมันไม่ใช่อยู่ที่เราสั่งได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านจิตอ่านใจนะเราจะเห็นสภาวะสองอย่างที่ชัดเจนอันหนึ่งเห็นความไม่เที่ยงอย่างความสุขทีแรกไม่มีตอนนี้เกิดจะมีขึ้นมาตอนนี้มีความสุขอีกประเดี๋ยวเดียวความสุขก็หายไปทีแรกไม่มีความทุกข์แล้วพอไปกระทบอารมณ์ไม่ดีก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาพอเราเปลี่ยนไปกระทบอารมณ์อย่างอื่นความทุกข์ก็หายไปเนี่ยมันเป็นของชั่วคราวทั้งหมดความสุขก็ชั่วคราวความทุกข์ก็ชั่วคราวกุศลก็ชั่วคราวอกุศลก็ชั่วคราวนะการที่เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเรียกว่าเห็นอนิจจังมันอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเองบางคนก็เห็นอีกมุมหนึ่งนะเห็นว่าเราบังคับไม่ได้เราสั่งให้จิตใจมีความสุขไม่ได้เราห้ามใจมีความทุกข์ก็ห้ามไม่ได้อย่างมีปัญหาในชีวิตเนี่ยแล้วใจเราทุกข์เนี่ยห้ามไม่ได้เราไม่ได้ฝึกที่จะบังคับตัวเองเคร่งเครียดนะเพ่งจ้องและเครียดอยู่ไม่ใช่เราจะรู้จิตใจของตัวเองอย่างที่มันเป็นจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าเราควบคุมบังคับมันไม่ได้ความสุขสั่งให้เกิดก็ไม่ได้เกิดแล้วสั่งให้อยู่ตลอดไปก็ไม่ได้ความทุกข์ห้ามไม่ให้เกิดก็ไม่ได้เกิดแล้วไล่มันให้หายเร็วๆก็ไม่ได้จิตจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็สั่งไม่ได้ควบคุมไม่ได้เนี่ยให้เราสังเกตสิ่งเหล่านี้ไปนะเราได้เข้าใจธรรมะคือเข้าใจความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยเป็นของชั่วคราวทั้งนั้นเลยความสุขในชีวิตเราก็ชั่วคราวความทุกข์ในชีวิตเราก็ชั่วคราวกุศลอกุศลที่เกิดขึ้นก็แค่ของชั่วคราวมีแล้วก็ไม่มีไม่มีแล้วก็กลับมีนะมีแต่ความไม่เที่ยงแล้วก็ควบคุมบังคับไม่ได้เป็นไปตามเหตุถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่เกิดถ้ามีเหตุมันก็เกิดควบคุมไม่ได้เนี่ยลองหัดฝึกนะเราจะฝึกสองอย่างนี้ฝึกจิตของเราให้จิตใจตั้งมั่นจิตใจตั้งมั่นก็คือจิตที่ไม่ไหลไปไหลมาวิธีให้จิตไม่ไหลไปไหลมาให้จิตตั้งมั่นก็คือมีสติรู้ทันเวลาจิตมันไหลไปเห็นดอกไม้สวยใจกระโจนไปที่ดอกไม้รู้ทันนะใจมันหนีออกไปแล้วย้อนมาสังเกตที่ใจไม่ต้องจงใจย้อนนะพอมันรู้ทันว่าจิตออกข้างนอกเดี๋ยวมันจะย้อนเองเพราะฉะนั้นเวลาครูบาอาจารย์สอนเนี่ยส่วนใหญ่จะสอนว่า
ให้ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วจิตหลงไปให้รู้ หลงแล้วรู้ หลงแล้วรู้ไปเรื่อยๆตรงที่จิตมันหลงไปเนี่ยจิตมันออกนอกนะมันมีมิจฉาสมาธิแต่ตรงที่รู้ว่ามันหลงไปจิตมันจะกลับมาตั้งมั่นมีสัมมาสมาธิเกิดขึ้นมันไม่หลงไปไม่ไหลไปตัวสัมมาสมาธินะฝึกยากมากเพราะจิตของเราเคยชินที่จะไหลออกข้างนอกเราต้องพยายามฝึกนะวิธีฝึกก็คือทำกรรมฐานก็ได้อะไรก็ได้แล้วสักอย่างหนึ่งที่เราถนัดนะแล้วคอยรู้เท่าทันจิตตัวเองอย่างเราพุทโธนะไม่ชอบพุทโธท่องคำอื่นก็ได้นะท่องอะไรก็ได้แล้วจิตเราหนีไปที่อื่นเรารู้ทันจิตเราไปเพ่งจ้องคำบริกรรมก็รู้ทันหรือเรารู้ลมหายใจหายใจไปธรรมดานี่แหละนะมีลมหายใจเป็นเครื่องอยู่แล้วจิตหลงไปคิดเรื่องอื่นลืมลมหายใจเรารู้ทันหรือจิตถลำลงไปจ้องลมหายใจเรารู้ทันจิตนี้ไปคิดเรื่องอื่นก็เรียกจิตออกนอกจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจก็เรียกจิตออกนอกมันเคลื่อนไปจากฐานของมันแล้วตรงที่เรารู้ว่าจิตมันเคลื่อนออกจากฐานมันนะจิตมันจะตั้งมั่นอัตโนมัติขึ้นมาตรงนั้นแหละเราจะมีสมาธิที่ดีเกิดขึ้นแล้วถัดจากนั้นนะปัญญาถึงจะเกิดถ้าจิตเราไม่ตั้งมั่นปัญญาไม่มีหรอกนะพอจิตเราตั้งมั่นเนี้ยเราก็จะเห็นเลยเวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตใจของเราใช่ไหมล้วนแต่ของไม่เที่ยงล้วนแต่ของบังคับไม่ได้ฝึกนานๆนะจนกระทั่งจิตมันฉลาดมันก็จะพระพุทธเจ้าบอกพอเห็นตามความเป็นจริงก็จะเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจะคลายความยึดถือเพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นเพราะหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้วอย่างเราเห็นความสุขเกิดแล้วก็ดับความทุกข์เกิดแล้วก็ดับเราก็จะรู้สึกมันน่าเบื่อนะตลอดชีวิตเราเนี่ยวิ่งหาความสุขวิ่งหนีความทุกข์ทั้งที่มันเป็นของที่อยู่แล้วชั่วคราวแล้วมันก็หายไปการที่จะมาต้องคอยวิ่งหาความสุขวิ่งหนีความทุกข์นั้นไร้สาระจริงๆเนี่ยใจมันจะค่อยๆหยุดความปรุงแต่งหยุดความดิ้นรนนะสุดท้ายจิตนะมันฉลาดเต็มที่นะมันจะรู้เลยทุกสิ่งที่เกิดล้วนแต่ดับทั้งสิ้นตรงนี้เราจะได้ธรรมะนะเรียกว่าเป็นพระโสดาบันพระโสดาบันไม่ได้ว่ารู้อะไรมากมายหรอกพระโสดาบันรู้แค่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไปทั้งสิ้นนะทำไมเห็นอย่างนี้ได้ทำไมจิตมันยอมรับตรงนี้ได้เพราะมันเห็นบ่อยๆว่าทุกสิ่งที่เกิดนั้นดับทั้งสิ้นเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งจิตมันยอมรับความจริงว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับเห็นไหมแล้วก็พระโสดาบันรู้ตรงนี้นะรู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับทำไมพระโสดาบันถึงรู้ตรงนี้ได้เพราะว่าฝึกเห็นบ่อยๆฝึกเห็นนะในจิตใจของเราเนี่ยความสุขเกิดแล้วความสุขก็ดับความทุกข์เกิดแล้วความทุกข์ก็ดับกุศลเกิดแล้วกุศลก็ดับอกุศลเกิดแล้วอกุศลก็ดับเห็นเกิดดับอย่างนี้เห็นทีแรกจิตมันยังไม่ยอมง่ายๆหรอกนะเพราะจิตมันติดสุขพอมีความสุขมันก็ดีใจพอมีความทุกข์มันก็ไม่พอใจเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆพอปัญญาแก่กล้านะไม่ใช่เห็นความสุขเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องธรรมดาความทุกข์เกิดขึ้นก็ธรรมดาเดี๋ยวมันก็ไปนะใจมันจะค่อยยอมรับความจริงนะแล้วถ้ามันยอมรับความจริงได้เด็ดขาดนะนั่นคือพระโสดาบันเพราะฉะนั้นเวลาภาวนานะจับหลักให้แม่นๆอย่างที่หลวงพ่อบอกเนี่ยไปเรียนที่อื่นเขาจะไม่ค่อยสอนอย่างนี้นะเขาจะสอนบอกไปนั่งสมาธิเอาไปบริกรรมเอาไปอะไรเงี้ยให้ทำไปเรื่อยๆ100 คน1,000 คนนะทำไปผิดถูกไป1,000 คนอาจจะทำถูกขึ้นมาคนหนึ่งได้จิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาอีก900 กว่าคนจิตไม่ตั้งมั่นก็ยังหลงไปทั้งชาตินะงั้นจับหลักให้แม่นนะแล้วทำกรรมฐานเนี่ยเราจะรู้เลยกรรมฐานอะไรก็ไม่สำคัญนะแล้วแต่ความถนัดของเราถนัดพุทโธเราก็พุทโธถนัดหายใจเราก็หายใจนะถนัดรู้ร่างกายเคลื่อนไหว
รู้อิริยาบถนะยืนเดินนั่งนอนกรรมฐานอะไรก็ได้ หรือถนัดที่จะรู้ความรู้สึกของตัวเอง รู้สึกสุขรู้สึกทุกข์หรือถนัดที่จะรู้จิตใจตัวเอง จิตใจตอนนี้เป็นกุศลจิตใจอกุศลตอนที่หลวงพ่อเดินปัญญานะหลวงพ่อใช้จิตเป็นวิหารธรรมหลวงพ่อไม่ได้ใช้กายเป็นวิหารธรรมหลวงพ่ออ่านจิตตัวเองได้ทั้งวันเลยนะจิตเราตั้งมั่นเราก็รู้จิตเราไหลไปเราก็รู้จิตรู้ตัวก็รู้จิตหลงไปก็รู้แต่การจะใช้จิตเป็นวิหารธรรมนะสติเราต้องเร็วนะเพราะว่าสติถ้าไม่เร็วพอเนี่ยมันอ่านจิตไม่ออกจิตมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเร็วงั้นส่วนใหญ่เริ่มต้นคนใหม่ๆนะเขาจะสอนให้รู้สึกร่างกายเพราะร่างกายมันหยาบมันดูง่ายกว่าจิตแต่ถ้าสติเราดีจริงๆนะเข้าไปที่จิตเลยแต่ถ้าดูเข้ามาที่จิตไม่ถึงดูไม่เห็นไม่รู้ว่าจิตตอนนี้เป็นยังไงนะรู้สึกร่างกายไว้ร่างกายหายใจออกก็รู้ร่างกายหายใจเข้าก็รู้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนก็รู้ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งก็รู้เนี่ยค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆนะแล้วตรงที่เราเผลอร่างกายเราเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยถ้าเราขาดสติใช่ไหมเราไปคิดเรื่องอื่นนะร่างกายเคลื่อนไหวเราก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเรามีสติร่างกายเคลื่อนไหวเราก็รู้แต่ตรงนี้มีข้อที่ต้องระวังคือการรู้นี่ต้องรู้อย่างธรรมชาติธรรมดาจริงๆนะถ้าไปเพ่งนะใช้ไม่ได้เป็นการกดข่มบังคับจิตใจไม่ได้มีความสุขจริงนะเพราะฉะนั้นเวลาให้พวกเราไปทำกรรมฐานที่เราถนัดสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้เท่าทันจิตใจของตัวเองไว้อย่างเราเดินจงกรมเดินไปแล้วใจเราหนีไปคิดรู้ว่าใจหนีไปคิดเดินไปใจไหลลงไปอยู่ที่เท้าไปเพ่งเท้ารู้ว่าใจไหลไปที่เท้านะเนี่ยทำกรรมฐานอย่างนี้หรือเราดูท้องพองยุบนะดูท้องพองยุบนะจิตหนีไปให้รู้ทันว่าจิตหนีจิตไหลลงไปอยู่ที่ท้องให้รู้ว่าจิตไหลลงไปที่ท้องหัดรู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมาอย่างเงี้ยจิตที่ส่งออกนอกอ่ะถ้าเรารู้ทันจิตที่ส่งออกนอกคำว่าส่งออกนอกกระทั่งส่งไปดูลมหายใจยังเรียกว่าส่งออกนอกเลยนะคือมันเคลื่อนออกจากฐานมันหลุดออกจากฐานของมันฐานแห่งความตั้งมั่นเคลื่อนออกไปให้รู้ทันถ้ารู้ทันแล้วมันจะกลับมาตั้งมั่นอัตโนมัตินะพอจิตเราตั้งมั่นแล้วเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะเกิดความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงในร่างกายเกิดความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงในจิตใจนะปัญญามันจะเกิดอย่างขณะนี้พวกเรานั่งอยู่ถ้าจิตเรามีสมาธินะเราจะเห็นว่าร่างกายมันนั่งอยู่แล้วร่างกายเนี้ยมีปัญญานะจะเห็นว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่เราหรอกเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมาตั้งอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองนะจิตใจก็เหมือนกันเราก็จะเห็นเลยว่าจิตใจไม่ใช่เราหรอกสุขทุกข์ดีชั่วไม่ใช่เราหรอกเป็นของที่ผ่านมาผ่านไปแล้วกระทั่งตัวจิตผู้รู้ที่เราฝึกขึ้นมาจนจิตตั้งมั่นเป็นจิตผู้รู้นะก็ยังหนีไตรลักษณ์ไม่พ้นสุดท้ายจิตยังจะต้องปล่อยวางจิตอีกไม่ใช่ปล่อยวางแค่ร่างกายปล่อยวางความสุขความทุกข์ปล่อยวางดีปล่อยวางชั่วจุดสูงสุดของการปฏิบัติก็คือจิตสามารถปล่อยวางจิตได้พระอรหันต์ไม่ได้เป็นคนประหลาดอะไรหรอกนะแต่ได้อบรมฝึกฝนปัญญาจนแก่กล้าจนสามารถปล่อยวางจิตได้ถ้าวางกายไปแล้วเวลาเกิดอะไรกับร่างกายนะใจเราไม่ทุกข์ถ้าเราวางจิตได้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใจไม่มีความทุกข์ใจมันไม่เข้าไปเสพอารมณ์จิตมันจะเป็นอิสระอยู่ตลอดเวลานะมันไม่ไหลเข้าไปเกาะเกี่ยวเสพอารมณ์ดีอารมณ์ชั่วก็อย่าว่าแต่อารมณ์ชั่วเลยนะอารมณ์ดีมันยังไม่เข้าไปเสพเลยนะเนี่ยค่อยๆฝึกนะได้เวลาเดี๋ยวพระจะฉันข้าว